สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมน้ำเอกครับ เป็นพาร์ทเนอร์ในฝั่ง Employment ของ Baker McKenzie Bangkok ครับ ครับ ผมเอกครับ เป็นพาร์ทเนอร์แผนกภาษีอากรครับ ครับ วันนี้เราสองคนก็กลับมาหาท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ วันนี้เรากลับมาภายใต้ท็อปิกน่าสนใจครับคุณเอก ชื่อว่า expat tax need to know นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าคงจะเป็นเรื่องประเด็นภาษีเกี่ยวกับพนักงานชาวต่างชาตินะครับ ครับ ที่เข้ามาทำงานที่เมืองไทยนะครับ ปัจจุบันผมว่าทุกๆบริษัทแหละคงมีการจ้างพนักงานต่างชาติกันอยู่แล้วนะครับที่พวกเราก็ชอบเรียกกันสั้นๆว่า expat ครับ ทีนี้มันก็คงจะมีประเด็นเรื่องภาษีที่เกี่ยวข้องกับคน expat เหล่านี้นะครับที่บางท่านอาจจะยังไม่ทราบ หรืออาจจะมีความเข้าใจที่อาจจะยังคลาดเคลื่อนไปบ้างนะครับวันนี้เราก็ได้รับโอกาสจากคุณเอกที่เป็นtax partner ของเรานะครับว่าจะมาไขข้อสงสัยในประเด็นพวกนี้นะครับก็เริ่มเลยดีกว่าครับคุณเอก ได้ครับ เรื่องแรกเลยผมว่าก็คงหนีไม่พ้นเรื่องประเด็นการจ่ายเงินเดือนให้กับ expat พวกนี้นะครับมันจะมีประเด็นภาษีอะไรไหมครับ ครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่า เวลาพูดถึงภาษีเงินได้ของ expat หรือชาวต่างชาติที่ทำงานในไทยเนี่ยนะครับ จะดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายไม่ซับซ้อนนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันยังมีความซับซ้อนแล้วก็เข้าใจกันคลาดเคลื่อนพอสมควรนะครับ ถ้าพูดถึงการจ่ายเงินเดือนของ expat เนี่ยนะครับ เรามักจะนึกว่า กรณีที่ expat ทำงานในไทย แต่ได้รับค่าจ้างเงินเดือนในต่างประเทศเก็บไว้ในต่างประเทศเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีในไทยหรือเปล่า เรามักจะได้ยินคำถามนี้บ่อยๆนะครับผมก็ต้องคำตอบคือต้องย้อนกลับไปที่ตัวบทกฎหมายของไทยนิดนึงนะครับตามประมวลรัษฎากรของเราเนี่ยนะครับการเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยจะเก็บด้วย 2 หลักการด้วยกันนะครับหลักการแรกเนี่ยเรียกว่าหลักแหล่งเงินได้นะครับหรือหลัก source rule หลักแหล่งเงินได้เนี่ยจะเก็บภาษีจากค่าตอบแทนที่ได้รับนะครับเนื่องจากหน้าที่งานหรือกิจการที่ทำในประเทศไทยนะครับหรือว่าทรัพย์สินที่อยู่ในไทยนะครับโดยที่ไม่คำนึงเลยว่าผู้เสียภาษีเนี่ยจะอยู่ในประเทศไทยเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่คำนึงเลยครับว่าจะมีการจ่ายค่าตอบแทนนั้นเนี่ยในต่างประเทศเก็บไว้ในต่างประเทศไม่เอาเข้ามาในไทยหรือไม่นะครับไม่สนใจนะครับตัวอย่างเช่นนักร้องชาวเกาหลีครับบินมาทำงานบินมาแสดงคอนเสิร์ตในไทยเป็นระยะเวลาสัก3 วันปรากฏว่าพอแสดงคอนเสิร์ตเสร็จก็บินกลับนะครับบริษัทไทยก็มีการจ่ายค่าจ้างในการแสดงคอนเสิร์ตเนี่ยโอนเงินเข้าบัญชีเขาในประเทศเกาหลีนะครับปรากฏว่านักร้องเกาหลีเนี่ยก็อยู่ในประเทศเกาหลีต่อไม่ได้บินกลับเข้ามาในไทยไม่มีการนำค่าตอบแทนเข้ามาในไทยเลยนะครับถามว่าต้องเสียภาษีในไทยไหมคำตอบคือก็ต้องเสียอยู่ดีครับเนื่องจากว่าเขาได้รับค่าตอบแทนเนื่องจากการทำงานในไทยเนื่องจากเขาเข้ามาแสดงคอนเสิร์ตในไทยถึงแม้ค่าตอบแทนนั้นเนี่ยจะได้รับในต่างประเทศเก็บไว้ในต่างประเทศไม่เอาเข้ามาในไทยก็ต้องเสียภาษีตามหลักแหล่งเงินได้อยู่ดีนะครับอันนั้นคือหลักการแรกหลักการเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหลักการที่2นะครับก็คือที่เราเรียกว่าหลักถิ่นที่อยู่นะครับหลักถิ่นที่อยู่หรือที่เราเรียกว่า resident rule นะครับหลักถิ่นที่อยู่เนี่ยจะเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจากค่าตอบแทนที่ได้รับเนื่องจากหน้าที่งานหรือกิจการที่ทำในต่างประเทศนะครับหรือเนื่องจากทรัพย์สินที่อยู่ในต่างประเทศนะครับโดยที่ต้องเข้าเงื่อนไขอีก2 ข้อด้วยกันนะครับข้อแรกเลยก็คือผู้เสียภาษีนั้นเนี่ยต้องเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่ในไทยคำว่าเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่ในไทยก็หมายความว่าต้องอยู่ในไทยไม่น้อยกว่า180 วันในปีนั้นๆนะครับเงื่อนไขข้อที่2คือเมื่อได้รับเงินค่าตอบแทนนั้นเนี่ยในต่างประเทศแล้วเนี่ยต้องมีการนำเงินกลับเข้ามาในไทยด้วยในรอบปีเดียวกันกับปีที่ได้รับก็ต้องเสียภาษีในไทยแล้วนะครับตัวอย่างเช่นนักร้องคนไทยครับเขาก็อยู่ในประเทศไทยเป็นส่วนใหญ่นะครับปรากฏว่าเขาก็บินไปแสดงคอนเสิร์ตครับในเกาหลีสมมุติแสดงคอนเสิร์ตสัก3 วันแสดงเสร็จปุ๊บผู้ว่าจ้างชาวเกาหลีครับใจดีจ่ายเงินเป็นเงินสดให้เลยจ่ายค่าตอบแทนเป็นเงินสดให้ในเกาหลีเลยนะครับนักร้องคนไทยครับก็บินกลับเข้ามาในไทยพร้อมกับเงินสดนั้นนะครับถามว่าต้องเสียภาษีในไทยไหมเนื่องจากเขาทำงานในต่างประเทศนะเขาได้รับเงินค่าตอบแทนในต่างประเทศนะคำตอบคือต้องเสียอยู่ดีนะครับเนื่องจากว่าถึงแม้ว่าเป็นค่าตอบแทนที่ได้รับเนื่องจากหน้าที่งานที่ทำในต่างประเทศเนี่ยแต่ว่าเขามีการนำค่าตอบแทนนั้นเนี่ยกลับเข้ามาในไทยในรอบปีเดียวกันกับปีที่ได้รับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าหลักการเก็บภาษีทั้ง2 หลักการเนี่ยหลักแหล่งเงินได้กับหลักถิ่นที่อยู่เนี่ยอาจจะมีความทับซ้อนกันอยู่ทำให้มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันพอสมควรนะครับว่าเงินค่าจ้างที่ได้รับในต่างประเทศเก็บไว้ในต่างประเทศไม่ต้องเอาเข้ามาในไทยเนี่ยไม่เสียภาษีในไทยหรือไม่นะครับก็จริงๆเราต้องดูว่ามันเป็นแหล่งเงินได้ในไทยก่อนหรือเปล่าก็คงต้องดูดีๆแล้วแต่ข้อเท็จจริงไปนะครับใช่ครับทีนี้แล้วในส่วนของบางบริษัทเนี่ยก็มีการให้
สวัสดิการสิทธิประโยชน์กับ expat พวกนี้นะครับเช่นอาจจะให้อยู่คอนโดฟรีหรือว่าให้ช่วยจ่ายค่าเล่าเรียนของลูกของเขาอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีประเด็นภาษีอะไรไหมครับคุณเอก แน่นอนครับในส่วนของค่าตอบแทนลักษณะนี้เป็นค่าตอบแทนที่ให้ในรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่ตัวเงินนะครับบางทีเราเรียกว่าเป็น fringe benefit ลักษณะพวกนี้เนี่ยมันมักจะมีประเด็นเสมอนะครับขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงเป็นกรณีไปนะครับเช่นว่าเป็นค่าตอบแทนสำหรับการทำงานไหมหรือเป็นการจ่ายเพื่อให้เขาบินไปประชุมกับลูกค้านะครับก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงนะครับก็คงต้องดูดีๆไปนะครับ ใช่ ฟังดูนี่ผมตอนแรกก็นึกว่าพูดถึงประเด็นภาษี expat เนี่ยไม่น่ามีอะไรซับซ้อน แต่ฟังดูจากคุณเออธิบายเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันต้องดูดีๆจริงๆนะครับ และยิ่งผมว่าโลกเราปัจจุบันเนี่ยไม่นับตอนนี้นะครับเป็นเพราะว่าโควิดเนี่ยแต่ถ้าปัจจุบันเนี่ยคนเดินทางกันทั่วอยู่แล้วนะครับ global mobility นะครับพนักงานคนหนึ่งไม่จำเป็นจะต้องทำงานอยู่ในแค่ประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับก็อาจจะมาอยู่ secondment อยู่ที่เมืองไทยนะครับหรืออาจจะย้ายไปอยู่ที่เมืองที่อื่นอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องดูประเด็นภาษีพวกนี้กันดีๆนะครับไหนๆวันนี้ก็ได้ทางคุณเอกมาให้เกียรติมาเป็นแขกของเราวันนี้แล้วก็เลยอยากให้คุณเอกเนี่ยช่วยแนะนำให้ฟังหน่อยนะครับว่าทาง Group Tax ภาษีของ Baker McKenzie Bangkok เนี่ยเราทำอะไรกันบ้างครับได้ครับจริงๆแล้วเสียดายนะครับว่าที่เวลาเราค่อนข้างจำกัดประเด็นภาษีของ expat เนี่ยยังมีอีกหลายเรื่องเลยที่ยังเข้าใจกันคลาดเคลื่อนกันพอสมควรนะครับไว้โอกาสหน้ามีเวลาเรามาคุยกันต่อนะครับในส่วนของงานภาษีอากรที่ Bangkok Office เราเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีทนายที่ดูแลด้านภาษีโดยเฉพาะนะครับตอนนี้น่าจะมากกว่า25ท่านนะครับทุกท่านเนี่ยดูแลภาษีโดยเฉพาะนะครับภาษีที่เราดูแลเนี่ยไม่ใช่เฉพาะภาษีของกรมสรรพากรเท่านั้นนะครับแต่รวมถึงภาษีอื่นๆทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษีสรรพสามิตภาษีศุลกากรภาษีมรดกหรือแม้กระทั่งตอนนี้ฮอตฮิตเลยครับภาษีที่ดินหรือภาษีทรัพย์สินนะครับเราก็ดูแลทั้งหมดนะครับรูปแบบของการให้บริการเนี่ยเราอาจจะเป็นกรณีที่เป็นการตอบคำถามด้านภาษีที่ลูกความมีความเข้าใจที่อาจจะไม่ถูกต้องหรือต้องการให้ชี้แจงเพิ่มขึ้นนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็เป็นลักษณะของการให้คำแนะนำในเรื่องของการจัดโครงสร้างเพื่อการเข้าซื้อขายกิจการการควบรวมกิจการนะครับหรือกรณีที่คนไทยอาจจะอยากไปลงทุนในต่างประเทศคนต่างประเทศอาจจะอยากเข้ามาลงทุนในไทยนะครับเราก็สามารถแนะนำโครงสร้างเพื่อการลงทุนนั้นๆเนี่ยเพื่อให้มีการเสียภาษีที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพนะครับนอกจากนั้นเนี่ย Baker McKenzie เราครับมีสำนักงานออฟฟิศสาขาอยู่ในแทบจะทุกเมืองหลักทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะประสานงานกับทนายความในต่างประเทศได้อย่างคล่องตัวนะครับยกตัวอย่างครับคุณน้ำเอกถ้าคุณน้ำเอกอยากจะซื้อคอนโดสักหลังหนึ่งในอังกฤษเนี่ยมาหาเราก็สามารถที่จะทำงานร่วมกับทนายความที่อังกฤษได้สามารถให้คำแนะนำได้ว่าซื้อคอนโดหลังนี้ต้องเสียภาษีที่อังกฤษเท่าไหร่ในอนาคตคุณน้ำเอกปล่อยเช่าหรือขายคอนโดออกมีกำไรต้องเสียภาษีในอังกฤษไหมเสียภาษียังไงเสียภาษีเท่าไหร่นอกจากนั้นเสียภาษีที่อังกฤษแล้วเสียภาษีในไทยซ้ำหรือไม่นะครับเราก็สามารถดูแลตรงนั้นได้ฟังดูก็พูดง่ายก็ full service เลยนะครับของเรานะครับก็น่าสนใจนะครับทีนี้ผมว่าเราก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับคุณเอกก็ไว้เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีโอกาสดีๆเดี๋ยวเราจะมีอิชชูอะไรมาแชร์ให้กับท่านผู้ชมต่อไปนะครับยังไงวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับก็พบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ